ระพุทธเจ้าตรัสว่าเมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องหวังให้เขาดีกับเราไม่ต้องรอให้เขาเปลี่ยนไม่ต้องตัดสินว่าเขาควรได้รับหรือไม่เมตตาเป็นการตั้งจิตว่าขอให้เขาพ้นจากความทุกข์และมีความสุขและที่สำคัญที่สุดคนแรกที่เราควรแผ่เมตตาให้คือตัวเราเองทำไมต้องเริ่มจากการแผ่เมตตาให้ตนเองหลายคนอยากให้โลกสงบอยากให้คนอื่นใจดีแต่ลืมดูว่าใจของเรากำลังใจร้ายกับตัวเองอยู่หรือไม่เราตำหนิตัวเองโทษตัวเองกดดันตัวเองไม่ให้อภัยตัวเองพระพุทธเจ้าสอนว่าผู้ใดรักตนเองอย่างแท้จริงผู้นั้นย่อมไม่เบียดเบียนผู้อื่นถ้าใจเราเต็มไปด้วยความแข็งกระด้างเราจะยากมากที่จะมีเมตตาแท้จริงต่อผู้อื่นวิธีเจริญเมตตาให้ตนเองขอให้ผู้ฟังลองทำตามในใจอย่างเบาๆเริ่มจากการหยุดปรุงแต่งทุกอย่างหายใจเข้ารู้ว่าลมหายใจกำลังเข้าหายใจออกรู้ว่าลมหายใจกำลังออกแล้วกล่าวกับตนเองในใจว่าขอให้ฉันมีความสุขขอให้ฉันปลอดภัยขอให้ฉันมีจิตใจสงบขอให้ฉันให้อภัยตนเองได้ไม่ต้องฝืนให้รู้สึกดีแค่ตั้งใจพูดอย่างจริงใจนี่คือการเยียวยาใจไม่ใช่การหลอกตัวเองจากเมตตาตนเองสู่เมตตาผู้อื่นเมื่อใจเราเริ่มอ่อนโยนขึ้นเราจึงค่อยๆขยายเมตตาออกไปเริ่มจากคนที่เรารักคนใกล้ตัวคนกลางๆคนที่เราไม่ชอบและสุดท้ายคือสรรพสัตว์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าสอนว่าเมตตาที่แท้จริงต้องไม่เลือกที่รักมักที่ชังไม่ใช่แปลว่าเห็นด้วยกับการกระทำที่ผิดแต่คือไม่ปล่อยให้ใจเราไหม้ด้วยความโกรธเหตุผลเชิงธรรมทำไมเมตตาจึงเปลี่ยนชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสถึงอานิสงส์ของเมตตาไว้หลายประการเช่นใจสงบหลับง่ายไม่ฝันร้ายคนรักเทวดาคุ้มครองใจไม่ถูกความโกรธครอบงำเป็นพื้นฐานของสมาธิและปัญญาในเชิงเหตุผลเมื่อใจไม่โกรธร่างกายไม่เครียดการตัดสินใจดีขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้นชีวิตเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมตตาไม่ใช่เรื่องศาสนาอย่างเดียวแต่เป็นศาสตร์ของจิตใจเมตตาไม่ทำให้เราอ่อนแอบางคนกลัวว่าเมตตาจะทำให้เราเสียเปรียบแต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราโง่ท่านสอนให้เราใจดีด้วยปัญญาเมตตาคือความเข้มแข็งของคนที่ไม่ปล่อยใจให้ตกเป็นทาสของอารมณ์คนที่มีเมตตาไม่ใช่คนที่ยอมทุกอย่างแต่คือคนที่ไม่ให้ความโกรธมาควบคุมชีวิตอยากให้ผู้ฟังลองตั้งใจว่าวันละ5 นาทีเช้าหรือก่อนนอนแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่นไม่ต้องรอให้พร้อมไม่ต้องรอให้ใจดี 100%ขอแค่เริ่มเพราะเมตตายิ่งให้ใจยิ่งโตยิ่งฝึกใจยิ่งเบายิ่งทำใจยิ่งเป็นอิสระ